ฮายสวัสดีค่ะทุกคนเลวี่นะคะวันนี้อินโทรมาไปอีกแล้ววันนี้เราจะมาวาดดอกทิวลิปกันนะคะแล้วก็จะมาสร้างเป็นผลงานวาดรูปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากน้องดอกทิวลิปอันนี้ด้วยอินโทรในวันนี้ก็เลยกลายเป็นเปิดมาด้วยดอกทิวลิปนะซึ่งเอาจริงๆอ่ะคือเราขี้เกียจมานั่งพูดเปิดทุกคนแม้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคลิปของอาทิตย์ที่แล้วทุกคนและดูจะชอบที่เรามาพูดเปิดตอนต้นคลิปก็ตามนะคะก็เอาเป็นว่ามาบ้างไม่มาบ้างตามความพึงพอใจของเจ้าของช่องแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเริ่มด้วยการวาดดอกทิวลิปนะคะ โดยเราจะมีแบบจริงๆที่ไม่ใช้รูปจากอินเทอร์เน็ตด้วย เพราะน้องทิวลิปอันนี้เราปลูกเองจ้า เย่ก็คือก็ไม่ได้ปลูกเองตั้งแต่มันเป็นเมล็ดนะอันนั้นมันก็เก่งเกินไป คือเราไปซื้อต้นที่มันเป็นแบบต้นอ่อนที่เขาขายมาแล้วก็มาเลี้ยงดูน้องต่อนะคะจนน้องเขาบ้านออกมาเป็นแบบนี้เอาจริงๆเราอะแอบถามทุกคนใน IG หลักของเราด้วยว่าจะเอาน้องดอกทิวลิปอันนี้ไปทำอะไรดีและแบบแหม แต่ละคำตอบนี้ใช้ได้จริงทั้งนั้นเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ตอบกันเข้ามานะสำหรับคนที่พิมพ์มาแล้วก็ไหนๆพูดถึงแล้วก็ขอพูดต่อหน่อยละกันคือเรามี IG 2 อันนะคะอันนึงเป็น IG หลักส่วนใหญ่จะเอาไว้อัปเดตชีวิตประจำวันลงสตอรี่ไปเรื่อยกับอีกอันจะใช้เป็นเอาไว้ลงผลงานนะคะก็ถ้าอยากจะติดตามแค่ผลงานก็ follow Levi_art กันได้ส่วนใครที่อยากจะสอดส่องชีวิตน้องแมวของเราก็ IG หลักเลยจ้าขอบคุณทุกคนที่ follow ล่วงหน้าด้วยนะคะโอเคกลับมาที่เรื่องรูปกันต่อนี่ก็วาดมาสักพักแล้วยังไม่พูดถึงอะไรที่เกี่ยวกับรูปวาดสักนิดเลย ก็ขั้นตอนนี้เราล่างด้วยดินสอสีชมพูเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ปากกาสีแดงสเก็ตทับแล้วเดี๋ยวจะใช้ brush pen ของ Crayola ในการลงสีวันนี้ด้วยระหว่างนี้เราก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องแรงบันดาลใจค่ะทุกคนคือเอาจริงๆอ่ะเราอยากจะพูดถึงเรื่องนี้เหมือนเป็นการตอบแทนคนที่ดูเราแล้วบอกว่าเอ้ยดูคลิปเราแล้วเขาอ่ะมีแรงบันดาลใจที่จะกลับมาวาดรูปต่อหรือมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อคือบอกตรงๆว่าเป็นคอมเมนต์ที่อ่านแล้วชื่นใจมากๆนะคะก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้เป็นเหมือนเป็นหนึ่งในแรงผลักดันเล็กๆให้กับใครหลายๆคนนะโอเคขอขั้นนิดหนึ่งเนาะคือตอนนี้เราใช้Koi Brush Pen กับ Crayola Super Tip นะคะมันเป็นมาร์กเกอร์แหละในการใช้ระบายสีแล้วเดี๋ยวจะตัดเส้นต่อด้วยปากกาสีดำเหมือนเดิมสำหรับอันนี้เราจะไม่ได้ใช้โคปิกมาร์กเกอร์นะคะสำหรับรูปดอกทิวลิปอันนี้เพราะว่าไม่อยากจะให้มันทะลุไปอีกหน้านึงเนาะซึ่งอีกหน้ามันก็เป็นรูปแรกที่เราวาดด้วยไงทะลุไปซวยเลยเละพอดีเนาะโอเคกลับมาเรื่องเดิมต่อวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับการวาดรูปของเราบ้างนะคะให้ฟังกันคือเอาจริงๆแล้วฟังแล้วก็น่าจะอยากเม่ปากงางๆใส่กันแน่เลยอะเพราะว่าแรงบันดาลใจของเราก็คือพวกเธอยังไงล่ะถุยพูดทีแล้วจะกระจี้เละตายดิ เอาจริงๆละคือต้องบอกก่อนว่าคำว่าแรงบันดาลใจเนี่ยจริงๆมันมักจะเกิดมาจากสิ่งที่เราประสบผ่านมาผ่านทางประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรานี่แหละฟังดูวิชาการไหมเอาง่ายๆคือมันก็คือสิ่งรอบๆตัวเรานี่แหละอ่ะทุกคนบอกคำตอบไม่ได้ช่วยอะไรตูเลยคืออย่างนี้นะคะทุกคนแค่สิ่งรอบตัวเนี่ยมันอาจจะยังไม่พอไงแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบสิ่งที่เราสนใจอะไรอย่างเงี้ยคือพอเราสนใจอะไรอยู่ช่วงนั้นเราก็วาดสิ่งนั้นเลยประมาณนั้นคือคิดแบบ simple แล้วพอได้วาดเนี่ยถ้ามันสนใจสิ่งนั้นมากๆมันก็อยากจะวาดอีกจนบางทีเนี่ยมันจะมีไอเดียต่อยอดให้กับสิ่งที่เราวาดก็จะได้ออกมาเป็นผลงานชิ้นต่างๆอีกมากมายอ่ะเดี๋ยวสรุปโปรเซสให้ฟังย่อยๆอีกทีหนึ่งการหาแรงบันดาลใจอย่างเบสิกที่สุดเลยนะ 1. หาสิ่งที่สนใจ 2. วาดสิ่งที่สนใจแล้วก็ 3. ถ้ามีไอเดียต่อยอดก็วาดเพิ่มไปอีกนะคะซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีมากในการแสดงให้เห็นถึง3ข้อที่เราพูดถึงไปนะการหาสิ่งที่สนใจเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องซับซ้อนนะทุกคนเอาแบบสิ่งที่เราชอบทำโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะคะเช่นเราชอบอ่านนิยายเรื่องนี้จังเลยอ่ะแล้วก็วาดพระนางในเรื่องนั้นในความคิดของเราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ได้ละเป็นแฟนอ่านนิยายของเรื่องที่เราชอบเห็นไหมหรือว่าชอบไอดอลคนนั้นก็วาดไอดอลคนนั้นก็ได้อะไรแบบนี้อะไรที่มันง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะอย่างรูปในวันนี้เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากดอกทิวลิปที่เราปลูกเองเพราะเราได้เห็นน้องเขาโตขึ้นทุกวันเราก็แบบมีความสุขอะไรอย่างนี้เวลาเห็นต้นไม้ที่เราปลูก
เขาโตขึ้นมาก็เลยใช้จุดเนี้ยมาเป็นแรงบันดาลใจมาเป็นไอเดียด้วยในการเริ่มวาดรูปนะคะซึ่งปกติพอมีโจทย์หรืออะไรที่อยากจะวาดแล้วเนี่ยปกติเราก็จะเซิร์ช Pinterest ทุกคนสำหรับการหาภาพ reference แต่ว่าอย่างวันนี้ไม่ได้ใช้ Pinterest เนาะเพราะว่าเราก็มีดอกไม้ของจริงตรงหน้าแล้วก็จะใช้ดอกไม้อันจริงนี้นะคะเป็น reference แทนซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่เราลองวาดรูปดอกไม้นี้ก่อนเพราะอยากจะศึกษาลักษณะของดอกทิวลิปนี่แหละมันเหมือนเป็นการ study ว่าดอกทิวลิปนี้มันกลีบมันวาดยังไงใช้สีอะไรดีถึงจะสามารถระบายออกมาแล้วสีเหมือนของจริงมากที่สุดอะไรทำนองนี้คือการ study สิ่งที่ว่าเนี่ยมันก็เหมือนทำให้เราได้ฝึกฝนตัวเองก่อนเนาะก่อนที่เราจะแบบไปลงกับผลงานจริงอะไรอย่างเงี้ยสมองของเรามือของเราจะได้คุ้นชินกับการวาดสิ่งนั้นๆมากขึ้นนั่นเองนะคะโอเครู้อะไรไหมคือวิว่าท็อปิกอันเนี้ยมันสามารถแตกไปได้อีกเลยแหละคือสามารถพูดเกี่ยวกับการฝึกฝนฝีมืออะไรแบบนี้ได้อีกทั้งคลิปหนึ่งเลยนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะเอาไว้เดี๋ยวมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังกันวันหลังแล้วกันเนาะโอเคตอนนี้วาดรูปดอกทิวลิปเสร็จแล้วก็คือเราอยากจะวาดเป็นทูตแฟรี่นะทุกคนนี่ก็ดีไซน์เอาไว้นิดหน่อยเป็นสเก็ตเล็กๆตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวจะขอไปคิดเพิ่มเติมก่อนละกันว่าจะวาดออกมาเป็นยังไงดีเนาะ1 วันผ่านไปไวเหมือนตัดต่อคลิปก็ตัดต่อคลิปเอานะสินะแฮ่ก็คือเมื่อวานไม่มีไอเดียอะไรเลยนะคะวันนี้ก็พอจะคิดออกขึ้นมาบ้างก็เลยร่างเสร็จก็ออกมาเป็นนี่เลยกลับมาที่เรื่องแรงบันดาลใจดีกว่าคือเอาจริงๆพี่มองว่าทุกคนน่ะมีแรงบันดาลใจกันทั้งนั้นแหละแต่อุปสรรคจริงๆที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าไม่มีแรงบันดาลใจเลยมันไม่ได้เกิดมาจากความไม่รู้ว่าอะไรคือแรงบันดาลใจของเราเว้ยเราคิดว่าอุปสรรคมันคืออย่างอื่นๆไม่ว่าจะเป็นความขี้เกียจซึ่ง เป็นปัญหาอันดับหนึ่งของเราเองที่ต้องประสบพบเจอตลอดเวลาเหมือนกันนะคะไหนอาจจะเป็นเรื่องของเวลาที่ไม่ค่อยมีหรืออาจจะเป็นความคิดที่แบบดูถูกตัวเองคิดว่าตัวเองวาดไม่สวยก็เลยไม่อยากวาดนานาจิตตังเรามองว่าพวกเนี้ยเป็นอุปสรรคจริงๆที่ทุกคนกำลังเผชิญมากกว่าซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นปัญหาที่แก้ยากแหละแต่เราก็ต้องสู้ไปกับมันนะคะทุกคนเรื่องเวลาและความขี้เกียจแน่นอนมันมากน้อยไม่เหมือนกันแต่ถ้าปัญหามันคือความขี้เกียจก็ต้องพยายามดันตัวเองขึ้นมาเนาะมันก็ไม่มีทางอื่นจริงๆส่วนเวลาอะไรอย่างนี้คือคนอื่นเขาก็มีเวลา1 วันคือ24 ชั่วโมงเท่าเราเหมือนกันเขายังหาเวลามาได้เราก็ต้องพยายามหาเวลาให้ได้เช่นกันทีนี้ประเด็นที่อยากจะโฟกัสจริงๆคือเรื่องการดูถูกตัวเองการมองว่ารูปที่เราวาดมันไม่ดีมันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะคิดกับตัวเองแบบนี้แต่ถามว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเองไหมก็แน่นอนว่าไม่ใช่ไหมคะแต่ที่พูดให้ฟังเพราะอยากจะสื่อว่าเราคิดว่าเรากากนักวาดที่เทพกว่าเราเขาก็เคยคิดแบบนี้นี่แหละสังเกตว่าเราใช้คำว่าเคยนะคืออยากจะบอกว่าถ้ามัวแต่คิดว่าเรากากเราไม่เก่งเราทำนั้นไม่ได้เราเฮ้ยแมวป่วนแน่จิกิต้าไม่เอาต่อเราไม่เก่งเราทำนั่นไม่ได้ทำนี่ไม่ได้มันก็จะไม่ได้ทำก็จะไม่ได้พัฒนาตัวเองแล้วคนที่เขาเก่งที่เขาสามารถไปทำนี่ทำนั่นได้ก็เพราะว่าเขาเลือกที่จะดันความคิดลบๆอันนั้นออกไปให้พ้นทางแล้วก็เลือกที่จะพัฒนาตัวเองต่อนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะวาดอันนี้ให้ได้แต่มัวมาคิดว่าเรากากแล้ววาดไม่สวยแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ฝึกจริงไหมคือเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องวาดรูปนะคะมันอาจจะสามารถเชื่อมโยงไปถึงเรื่องอื่นๆได้ด้วยนะก็อยากจะบอกว่าการคิดอะไรแบบนี้กับตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติทุกคนเป็นหมดนะคะแต่คนที่เขาเก่งขึ้นเทพขึ้นเนี่ยเขารู้ตัวว่าไม่ควรจะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความคิดแบบนี้นานๆนั่นเองเนี่ยสมมุติถ้ามันหลุดออกมาจากห่วงความคิดนี้ได้ใช่ไหมเราก็จะได้มองไปรอบๆตัวเราก็จะได้เริ่มสังเกตมากขึ้นว่าเราสนใจอะไรแล้วเอาความสนใจนั้นเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจให้เราต่อยอดไปทำในสิ่งที่เราอยากทำต่อไปนั่นเองเย้ก็นั่นก็น่าจะเป็นคำแนะนำคร่าวๆนะคะสำหรับเรื่องการหาแรงบันดาลใจอาจจะมีการแถมพ่วงเรื่องอื่นมาด้วยที่คิดว่ามันน่าจะ
เชื่อมโยงเกี่ยวกัน หรืออาจจะไม่เชื่อมโยงเกี่ยวกันเลยนะกลายเป็นว่าคลิปนี้อาจจะพูดจาออกนอกทะเลมากไปหรือเปล่าก็หวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นละกันนะคะแล้วก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนด้วยใครมีความเห็นอะไรยังไงที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะคะโอเคสุดท้ายนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะในการพัฒนาตัวเองทั้งเรื่องวาดรูปแล้วก็เรื่องอื่นๆเลยนะคะขอบคุณมากๆที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะสำหรับเอาโทรของคลิปนี้เราจะให้น้องเหมียวของเราเป็นคนส่งทุกคนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย